ชนกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่3เนี่ยครับก็เมื่อได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าจมลงเมื่อวานนี้นะครับก็ได้สั่งการให้ทางหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลของทัพเรือเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเตรียมกำลังพลจัดกำลังพลเข้าให้ความช่วยเหลือแล้วก็ตรวจสอบความเสียหายครับตู้คอนเทนเนอร์ที่ล่วงประมาณกี่ตู้ครับที่รับแจ้งมาค่ะ18ตู้ครับตอนนี้ได้ถูกคลื่นเนี่ยซัดทยอยโดยหาดชายฝั่งจังหวัดสตูลจะตามแนวชายฝั่งของจังหวัดสตูลครับตอนนี้เจอแล้วกี่ตู้ครับที่มีรายงานเข้ามาตอนนี้มีรายงานพบแล้วที่เกาะสาหร่าย1ตู้ครับ1ตู้ระวังการเดินเรือยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าตู้ตอนนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดสตูลเนี่ยได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้กับเรือในทะเลทั้งหมดเนี่ยนะครับระมัดระวังในการเดินเรือตามตั้งแต่จุดเกิดเหตุถึงแนวเส้นทางที่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะลอยเข้าฝั่ง